บนโซเชียลแชร์ว่าปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นหายขาดแค่กินน้ำต้มเมล็ดมะรุมสรรพคุณครอบจักรวาลชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับน้ำต้มมะรุมสรรพคุณขนาดนี้จริงไหมครับกระดูกทับเส้นถ้าจะมาคิดว่ามะรุมมันจะช่วยเนี่ยอันนี้มันยังไม่มีงานวิจัยยืนยันจริงๆมันต้องไปรักษาให้ถูกต้องตามหลักทางการแพทย์ในเรื่องของปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีบันทึกไว้มันก็ไม่ใช่สรรพคุณของมะรุมโดยตรงในยาแผนโบราณนะคะเขาบอกว่ามะรุมเป็นผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์สูงต่อร่างกายมันอยู่ในตำรับอาหารพื้นบ้านที่เป็นแกงส้มมะรุมถ้าเราดูคุณค่าทางโภชนาการในส่วนใบที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือเบต้าแคโรทีนธาตุเหล็กแล้วก็โฟเลตแคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสส่วนเมล็ดมันมีกรดไขมันจำเป็นที่ค่อนข้างเด่นเขาแชร์ว่ามะรุมมีสรรพคุณทางยาที่หลากหลายเป็น10ข้อถ้าเราไปดูงานวิจัยหรือแม้แต่ในสรรพคุณแผนโบราณเขาบอกมันเหมือนเป็นพืชที่มันวิเศษเพราะว่าทุกๆส่วนของมันมีสรรพคุณทางยาแต่การกล่าวอ้างสรรพคุณที่มันแบบครอบจักรวาลเลยอ่ะมันคงไม่ใช่เบาหวานมันก็เป็นการศึกษาในหนูทดลองการลดคอเลสเตอรอลมันก็ยังเป็นการศึกษาในกระต่ายกับในหนูทดลองพวกความดันโลหิตสูงอันนี้ยังไม่มีการศึกษาในคนที่บอกว่ารักษาโรคขาดสารอาหารอย่างได้ผลดีโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดถึงอายุ10ขวบอันนี้ต้องระวังสรรพคุณทางยาที่ยืนยันแล้วยาระบายขับปัสสาวะฆ่าเชื้อแบคทีเรียการรักษาภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กกับประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างไรก็ตามในมะรุมนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงอาจารย์เคยนำมาทำวิจัยเรื่องมะเร็งลำไส้สถาบันโภชนาการทำร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติศึกษาในเรื่องของมะเร็งลำไส้เราให้สัตว์ทดลองเนี่ยกินฝักมะรุมต้มผลการศึกษาก็พบว่ามันช่วยทำให้ความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ลดลงหรือว่าถ้าเป็นมะเร็งแล้วพยาธิสภาพของก้อนมะเร็งเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่าเราได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่ามันมีศักยภาพถ้าจะคอนเฟิร์มผลน่ะก็ต้องไปศึกษาทางคลินิกก็คือในคนแล้วสูตรที่เขาแชร์ให้นำเมล็ดมะรุมตากแห้งมาต้มดื่มนี่อันตรายไหมครับถ้าดูในปริมาณที่เขาแนะนำก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากเพราะมันไม่ได้เป็นส่วนสกัดด้วยมันเป็นน้ำต้มถ้าดูขนาดบริโภคอันนี้ไม่น่าจะอันตรายถ้ากินมากๆล่ะครับทุกอย่างแหละถ้าเรากินในโดสหรือปริมาณที่สูงมันก็จะทำให้เกิดอันตรายหรือเกิดความเป็นพิษได้เหมือนกันรายละเอียดและคำเตือนทั้งหมดคณาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้เผยแพร่บทความไว้แล้วนะครับเพียงค้นคำว่ามะรุมพืชที่ทุกคนอยากรู้และที่สำคัญอย่าอ่านข้ามคำเตือนในประโยคแรกที่บอกว่าผู้ป่วยที่ใช้มะรุมติดต่อกันเป็นเวลานานๆควรตรวจการทำงานของตับด้วยครับมันมีเรื่องของขนาดการบริโภคส่วนที่เอามาใช้อีกซึ่งในนี้มันจะพูดแบบรวมๆซึ่งมันก็จะเสี่ยงแล้วแบบนี้เราควรจะกินมะรุมกันยังไงดีครับเอามะรุมมาเป็นส่วนผสมในอาหารอาจจะช่วยทำให้สภาพร่างกายเราดีขึ้นภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นแต่ต้องไม่คาดหวังว่าจะเอามะรุมมาบริโภคเพื่อเป็นยาแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับแก้ปวดหลังกระดูกทับเส้นประสาทอะไรอันนี้ต้องระวังข้อมูลมันไม่ได้มีซัพพอร์ตแล้วสรรพคุณที่ต่อท้ายครอบจักรวาลมากเลยค่ะจะทำให้คนเข้าใจผิดก็ไม่ควรแชร์ต่อความจริงที่ไม่กล่าวอ้างเกินจริงจะช่วยให้เราเข้าใจและได้ประโยชน์สูงสุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าหากว่าคุณแชร์แบบซีซัวเนี่ยอาจจะทำให้คนที่คุณรักสูญเสียชีวิตหรือว่าเสียทรัพย์สินได้สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์